ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีเครื่องหมายใครๆรู้ไม่ได้ทั้งลำบากทั้งน้อยและประกอบด้วยทุกข์สัตว์ทั้งหลายผู้เกิดแล้วจะไม่ตายด้วยความพยายามอันใดความพยายามอันนั้นไม่มีเลยแม้อยู่ได้ถึงชราก็ต้องตายเพราะสัตว์ทั้งหลายมีอย่างนี้เป็นธรรมดาผลไม้สุกงอมแล้วชื่อว่าย่อมมีภัยเพราะจะต้องร่วงหล่นไปในเวลาเช้าฉันใดสัตว์ทั้งหลายผู้เกิดแล้วชื่อว่าย่อมมีภัยเพราะจะต้องตายเป็นนิจฉันนั้นภาชนะดินที่นายช่างทำแล้วทุกชนิดมีความแตกเป็นที่สุดแม้ฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนเขลาทั้งคนฉลาดล้วนไปสู่อำนาจของมฤตยูมีมฤตยูเป็นที่ไปในเบื้องหน้าด้วยกันทั้งหมดเมื่อสัตว์เหล่านั้นถูกมฤตยูครอบงำแล้วต้องไปปรโลกบิดาจะป้องกันบุตรไว้ก็ไม่ได้หรือพวกญาติจะป้องกันพวกญาติไว้ก็ไม่ได้ท่านจงเห็นเหมือนเมื่อหมู่ญาติของสัตว์ทั้งหลายผู้จะต้องตายกำลังแลดูรำพันอยู่โดยประการต่างๆสัตว์ผู้จะต้องตายผู้เดียวเท่านั้นถูกมฤตยูนำไปเหมือนโคที่บุคคลจะพึงฆ่าถูกนำไปตัวเดียวฉะนั้นความตายและความแก่กำจัดสัตว์โลกอยู่อย่างนี้เพราะเหตุนั้นนักปราชญ์ทั้งหลายทราบชัดสภาพของโลกแล้วย่อมไม่เศร้าโศกท่านย่อมไม่รู้ทางของผู้มาหรือผู้ไปไม่เห็นที่สุดทั้งสองอย่างถึงจะคร่ำครวญไปก็ไร้ประโยชน์ถ้าผู้คร่ำครวญหลงเบียดเบียนตนอยู่จะยังประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นได้ไซบัณฑิตผู้เห็นแจ้งก็พึงกระทำความคร่ำครวญนั้นบุคคลจะถึงความสงบใจได้เพราะการร้องไห้เพราะความเศร้าโศกก็หาไม่ทุกข์ย่อมเกิดแก่ผู้นั้นยิ่งขึ้นและสรีระของผู้นั้นก็จะสูบซีดบุคคลผู้เบียดเบียนตนเองย่อมเป็นผู้สูบผอมมีผิวพรรณเศร้าหมองสัตว์ทั้งหลายผู้ละไปแล้วย่อมรักษาตนไม่ได้ด้วยความรำพันนั้นการรำพันไร้ประโยชน์คนผู้ทอดถอนถึงบุคคลผู้ทำกาละแล้วยังละความเศร้าโศกไม่ได้ตกอยู่ในอำนาจแห่งความเศร้าโศกย่อมถึงทุกข์ยิ่งขึ้นท่านจงเห็นคนแม้เหล่าอื่นผู้เตรียมจะดำเนินไปตามยถากรรมและสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ผู้มาถึงอำนาจแห่งมัจจุแล้วกำลังพากันดิ้นรนอยู่ทีเดียวก็สัตว์ทั้งหลายย่อมสำคัญด้วยอาการใดๆอาการนั้นย่อมแปรเป็นอย่างอื่นไปในภายหลังความพลัดพรากกันเช่นนี้ย่อมมีได้ท่านจงดูสภาพแห่งโลกเถิดมานพแม้จะพึงเป็นอยู่100 ปีหรือยิ่งกว่านั้น
ก็ต้องพลัดพรากจากหมู่ญาติต้องละทิ้งชีวิตไว้ในโลกนี้เพราะเหตุนั้นบุคคลฟังพระธรรมเทศนาของพระอรหันต์แล้วเห็นคนผู้ล่วงลับทำกาละแล้วกำหนดรู้อยู่ว่าบุคคลผู้ล่วงลับทำกาละแล้วนั้นเราไม่พึงได้ว่าจงเป็นอยู่อีกเถิดดังนี้พึงกำจัดความรำพันเสียบุคคลพึงดับไฟที่ไม่ลุกลามไปด้วยน้ำฉันใดนรชนผู้เป็นนักปราชญ์มีปัญญาเฉลียวฉลาดพึงกำจัดความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นเสียโดยฉับพลันเหมือนลมพัดนุ่นฉันนั้นคนผู้แสวงหาความสุขเพื่อตนพึงกำจัดความรำพันความทยานอยากและความโทมนัสของตนพึงถอนลูกศรคือกิเลสของตนเสียเป็นผู้มีลูกศรคือกิเลสอันถอนขึ้นแล้วอันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้วถึงความสงบใจก้าวล่วงความเศร้าโศกได้ทั้งหมดเป็นผู้ไม่มีความเศร้าโศกเยือกเย็นฉะนี้แล